ว่าแชมป์มันก็นึกว่าหนูเอากลับบ้านหนูบอกไม่ได้เอากลับ ไม่ได้เอากลับ ฝากป้าไว้เนี่ย ใช่ เอาเลยค่ะแม่ให้ป้าทำ เนี่ยหูเราจะเป็นอย่างนี้ ตามจริงถ้าอย่างนี้ ไม่ นะ พอหรอก ต้องทำแบบน้ำฉ่ำ แล้วก็เป็นน้ำราดเนาะพี่ ๆ เบน มันจะแบบ ใช่ เป็นเส้น เส้นมันจะแห้ง อืม เบ เส้นเดือด กะเพรามาเร็ว ผมแยกน้ำให้ป้าแล้วเมื่อกี้ป้าหนูจ่ายน้ำไปแล้วนะระวังน้องเขาไม่ได้คิดผิดเนาะ ไม่รู้ไม่ได้จ่ายป้าไม่ได้จ่ายคนจ่ายอยู่นู่น นี่จ่ายค่าน้ำมันกับนั้น200 สั่งน้ำอีกใช่ไหม สั่งน้ำมา ถ้าหนูให้เขาไปแล้ว30 บาท เผ็ดกันขนาดนี้ครับพี่บอสเจ๊จ๋าเจ๊ เส้นใช่ไหมคะ อย่าลืมหมูเส้นเจ๊ พี่เบนป้าเองแหละพูดไม่ได้พูดหมายถึงพูดปลาป้าบอกเองพูดได้ไม่เป็นไรก็เป็นสนใจเอาไม่ได้แบบพูดกับมือกูไม่ได้พูดกับเขาเอาคนอื่นเขาก็เสือกมามันเป็นเรื่องปกติแล้วความเสือกของคนไม่บานใครมันเป็นไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเขาถึงบอกคนเราไม่ได้เขาไม่ต้องมาเรื่องต้องเป็นอยู่แล้วเนี่ยที่จะแบบ เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวมาที่นี่ดีกว่าว่าที่นี่เปล่าป้าจ๋าเดลัสก็ได้จ้ะอันเนี้ยเดี๋ยวตายก่อนโอ้โหนี่โคตรน่ากินอ่ะ กูจะบอกมึงให้นี่จ้ะกูรู้แล้วคนที่จะขโมยฝาท่อใครอ่ะลูกอีกค่ะที่มัน